พื้นที่จังหวัดนครปฐมนะครับได้รับอนุมัติออกอากาศแล้วจำนวน33 สถานีนะครับซึ่งก็แบ่งเป็นพื้นที่ของอำเภอเมือง12 สถานีนะครับอำเภอสามพราน11 สถานีอำเภอนครชัยศรี4 สถานีนะครับอำเภอบางเลน2 สถานีอำเภอพุทธมณฑลจำนวน3 สถานีนะครับซึ่งสถานีดังกล่าวที่ได้ออกอากาศนะครับก็จะดำเนินการตามขั้นตอนนะครับซึ่งผมจะสรุปในส่วนของขั้นตอนคร่าวๆที่สำหรับสถานีที่ยังไม่ได้รับอนุมัติให้ออกอากาศนะครับก็กันกรองรายชื่อสถานีวิทยุชุมชนนะครับที่ยื่นทดลองประกอบกิจการและปฏิบัติตามกฎระเบียบของกสทชนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเอาเครื่องไปตรวจและเรื่องเสาเรื่องกำลังศพนะครับร่วมนะครับโดยก็จะให้หน่วยทหารในพื้นที่นะครับเป็นผู้ตรวจสอบร่วมตรวจสอบด้วยในส่วนของพื้นที่จังหวัดนครปฐมเองทางกองทัพภาคที่ 1ก็จะมีวิทยุมาให้เราแจ้งรายชื่อสถานีนะครับเพื่อให้เราเข้าไปตรวจสอบว่าสถานีดังกล่าวนี้เป็นสถานีที่ปฏิบัติตามระเบียบไปให้กับทางกองทัพภาคที่ 1นะครับหลังจากนั้นกองทัพภาคที่ 1ก็จะส่งไปให้กับกสทชนะครับตรวจสอบแล้วก็จะทำบันทึกข้อตกลงร่วมของผู้ประกอบกิจการสถานีวิทยุชุมชนนะครับในส่วนนี้และทั้ง30 กว่าสถานีที่ได้อนุมัติออกอากาศก็จะผ่านกระบวนการหรือว่าขั้นตอนตรงนี้มานะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือกสทชจะประกาศรายชื่อสถานีวิทยุชุมชนที่ได้รับอนุมัติออกอากาศทางเว็บไซต์นะครับออกอากาศได้นะครับดังนั้นในส่วนของสถานีวิทยุที่ได้รับอนุมัติให้ออกอากาศแล้วก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่กสทชกำหนดอย่างเคร่งครัดนะครับซึ่งในเรื่องต่างๆก็จะมีในส่วนของดำเนินการแล้วก็บังคับใช้กฎหมายกับสถานีต่างๆประเด็นที่2คือเรื่องเสาอากาศของสถานีวิทยุชุมชนนะครับตามที่กสทชกำหนดก็คือความสูงไม่เกิน60 เมตรนะครับตรงนี้ก็เช่นกันนะครับเพราะว่าสถานีที่ออกอากาศแล้วก็มีเวลามากน้อยแตกต่างกันตามที่ได้ประกาศได้อนุมัติให้ออกอากาศแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของการขอความร่วมมือนะครับคือต้องมีการเปิดเพลงชาติไทยนะครับในเวลา 8 นาฬิกาและก็เวลา 18 นาฬิกาเป็นประจำทุกวันนะครับต่อไปสำหรับสถานีที่ยังไม่ได้รับอนุมัติให้ออกอากาศนะครับหรือว่าอยู่ระหว่างดำเนินการก็รับฟังนะครับก็ขอความร่วมมือในเบื้องต้นเลยนะครับเพราะเดี๋ยวก็คงจะทยอยออกอากาศนะครับเราก็เลยเชิญเข้ามาเพื่อที่จะชี้แจงให้ทางผู้ประกอบการได้รับทราบตามแนวทางนะครับแล้วก็เราก็จะขอประสานนะครับสำหรับสถานีที่ยังประสานไปที่ผู้ประกอบการนะครับโดยสอบถามข้อมูลแล้วก็จะมีชุดเจ้าหน้าที่ทหารนะครับซึ่งก็จะแบ่งพื้นที่รับผิดชอบเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เข้าไปเยี่ยมท่านที่สถานีนะครับซึ่งที่ผ่านมาได้ธีรวัตรหมายมากนะครับหมายเลขโทรศัพท์ตามรับสายนะครับซึ่งก็จะมีบก.ควบคุมที่ตั้งอยู่ที่วัดไร่ขิงนะครับก็สามารถเข้าไปติดต่อประสานได้นะครับในส่วนของพื้นที่อำเภอกำแพงแสนและบางเลนนะครับก็ติดต่อประสานงานได้กับร้อยโทวิสุรุตวงศ์ศรีรัตน์วันนี้ในส่วนของอำเภอสามพรานและพุทธมณฑลนะครับตั้งอุปกรณ์ที่วัดไม่ขิดครับผู้แทนของร้อยโทวิสุรุตครับ129 ประสานนะครับในส่วนของอำเภอบางเลนและกำแพงแสนอยู่ที่วัดบางเลนนะครับตัวบก.ครับสำหรับในส่วนของการชี้แจงแนวทางของผมก็มีเท่านี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดครับท่านเจ้ากรมท่านรองท่านเสนแล้วก็พี่น้องวิทยุชุมชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับกับผมพิสิทธิ์ชาวเจริญวุฒิรักษาราชการแทนประชาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมนะครับก็สืบเนื่องจากประกาศของคสช.นะครับที่ให้เราดำเนินการตามระเบียบกฎหมายที่กำหนดนะครับก็ได้รับทราบในเบื้องต้นนะครับไป
ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะครับ เพราะว่าเราคุยกันครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะอย่างน้อยก็2 ครั้งเท่าที่ผมจำได้นะฮะบางท่านอย่างที่ท่านเจะคงว่า 3-4 ครั้งนะครับ ก็เรามาเน้นย้ำกันนะฮะคืออยากจะขอความร่วมมือให้มีบางส่วนที่ผมอยากจะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับว่าการกระจายเสียงเนี่ยการใช้คลื่นความถี่เนี่ยและกำลังส่งเนี่ยต้องไม่ก่อให้เกิดการรบกวนกิจการวิทยุการบินกิจการกระจายเสียงแล้วก็กิจการโทรทัศน์หรือว่ากิจการโทรคมนาคมด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อกำหนดของเขาที่แล้วก็เนื้อหาเนี่ยต้องไม่ขัดต่อกฎหมายและก็ประกาศของกสชนะฮะไม่ก่อให้เกิดการแตกแยกนะฮะส่งผลต่อการรักษาความสงบเรียบร้อยนะอันเนี้ยข้อมูลต่างๆเหล่านี้พวกเราก็ทราบดีนะฮะทีนี้มันในส่วนของจังหวัดเราเนี่ยมันมีเปิดได้รับการอนุญาตให้เปิดแล้ว36 แห่งนะครับถ้าแบ่งตามประเภทเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจเนี่ย31 แห่งนะครับเป็นสาธารณะสั้น4 แห่งนะครับตอนที่เหลืออีก1 แห่งก็เป็นชุมชนนะฮะเพราะว่าประเภทของการกระจายเสียงเนี่ยมีทั้งประเภทธุรกิจประเภทสาธารณะและก็ชุมชนนะครับส่วนท่านเจ้ากรมและผู้ที่จัดประชุม วันนี้จะปรึกษาหารือนะครับ ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าทำไมสถานีวิทยุที่เป็นธุรกิจเนี่ย30 สถานีแต่ชุมชนกับสาธารณะมีนิดเดียวไม่ได้ 10% เลยคือใครที่ไม่ได้ไปนั่งที่สำนักงานกสทชจะไม่รู้เลยผมอยากจะให้ทางท่านเจ้ากรมเนี่ยรายงานเจ้านายหาคนไปนั่งที่กสทชว่าปัญหามันเกิดจากอะไรทางวิทยุสาธารณะเนี่ยของทางวัดเนี่ยน่าเห็นใจมากเป็นสถานีวิทยุที่พร้อมที่จะช่วยเหลือราชการพร้อมที่จะเป็นกระบอกเสียงนะให้กับทางราชการทางรัฐบาลเราปัจจุบันเนี่ยทำไมการไปขอใบอนุญาตต่างๆในปัญหามากเลยนะครับผมเองเป็นตัวแทนของสถานวิทยุองค์พระปฐมเจดีย์นะก็ชื่อก็บอกแล้วจริยธรรมองค์พระปฐมเจดีย์พุทธศาสนาแห่งชาติเคยพยายามที่จะขอว่าสถานีวิทยุของวัดเนี่ยน่าจะพิจารณาตอนนี้บางท่านบอกว่าฉันเปิดมาก่อนฉันเปิดที่หลังหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะจะเรียนประชาสัมพันธ์ว่าจะแก้ไขอย่างไรได้ครับนะข้อนี้นะครับเพราะว่าในจังหวัดนครปฐมเนี่ยก่อนที่จะเปิดสถานีนะครับทุกท่านคงจะไม่ได้ไปปรึกษาหรือว่าหาคลื่นที่ไม่ตรงกันนะกับประชาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมนะครับเรื่องที่2นะครับจะเรียนถามนะครับว่า36 สถานีนะอยากจะรู้ชื่อนะครับอยากจะรู้ชื่อว่านักมีนะฮะเราไม่เอ่ยชื่อว่าใครแอบอ้างที่ไปเปิดกันเราไม่ว่ากันนะครับอยากให้รู้อยากรู้ว่าสถานีไหนบ้างนะที่มีชื่อได้รับการออกอากาศนะครับนะสมาชิกบางคนก็97 จุดอะไรนะ 90.75 นะฮะของเนี่ยวัดจินดารามเนี่ยนะฮะก็ซ้ำซ้อนอยู่เหมือนกันทีนี้ผมตั้งข้อสมมติฐานอย่างนี้นะฮะว่าการที่เขาจะออกคลื่นเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยมันจะรัศมีทำการเนี่ยจะไม่เกิน20 กิโลเมตรเขาออกคลื่นเดียวกันเนี่ยได้เนี่ยแสดงว่าสถานที่ตั้งของสถานีเนี่ยจะต้องอยู่ห่างกันอย่างน้อย20 กิโลเมตรนะฮะประมาณ40เลยเพื่อซ้ำไปนะฮะมันคลื่นมันถึงจะไม่ซ้ำกันนะฮะสถานีใดสถานีหนึ่งเนี่ยอาจจะคล้ายๆว่าทำเกินกว่าที่เขากฎหมายเขาอนุญาตเช่นใช้กำลังเครื่องส่งเนี่ยที่มากกว่าที่กำหนดหรือว่ามีเสาสูงเกินกว่าที่กำหนดตอนขออนุญาตอาจจะทำตามสเปคแต่พอมาเปิดจริงแล้วอาจจะมีการแก้ไขดัดแปลงอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะฮะอันที่2ก็อาจจะเกิดจากว่าความอาจจะเกิดขึ้นได้อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ทางผู้รับผิดชอบเขาก็คำนึงอยู่ทางผมก็ได้รับทราบในเบื้องต้นอยู่เหมือนกันก็จะไปดูพื้นที่จริงๆแล้ววันหลังเนี่ยเขาจะต้องไปสุ่มดูว่าข้อที่จริงเป็นยังไงเราจะได้นำไปรายงานผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบโดยตรงนะครับอันนี้เรื่องที่1ที่เรียนให้ทราบส่วนเรื่องที่2เนี่ยเรื่องของคลื่นที่เปิด36 สถานีเนี่ยอันนี้ก็มีทะเบียนอยู่นะฮะทางเจ้าที่ผู้รับผิดชอบมีอยู่นะฮะ
ถ้าอย่างไรก็เดี๋ยวหลังจากประชุมเสร็จแล้วก็ลองคุยกันดูนะครับขอบคุณครับ ขอรวมไปถึงการครับผมอยากมีข้อสังเกตเรื่องกรณีคลื่นทับซ้อนของผม105.75มิลลิเฮิรตซ์ในขณะที่คำสั่งคสช.ให้ระงับการออกค่ะเราก็ระงับการออกค่ะวันดีคืนดีก็มีคุณโทรมาบอกว่า105.75คุณออกค่ะผมก็ยังไม่เฉลียวใจจนทั้งวันดีคืนดีเจ้าหน้าที่กรมการจัดสรรบุก4 นาย 5 นายไปตรวจเยี่ยมบอกพี่โอ้โหชัดแจ๋วเลยพี่เมื่อวานผมเปิดฟังที่โกรธอ้าวบอกคุณดูสิเครื่องผมมีแต่เครื่องเมื่อไหร่แล้วผมไม่มีเครื่องเลยก็ถามให้น้องมาเช็คก็บอกว่าออกมาจากดำเนินสะดวกฝากประชาชนจังหวัดด้วยนะเช็คไปสู่สงครามถือว่าไอ้105.75ดำเนินเนี่ยใครผมมีบทชื่อดีเจชื่อฐานผมจะให้ที่ดักนะผมฝากเป็นครับ จะเรียนให้กับท่านเจ้ากรมทราบว่าดังนั้นผมเปิดได้เป็นคลื่นที่ 4 ของจังหวัดนครปฐมก็เปิดแค่ไปได้ไกลแล้วครับ แต่ตอนนี้ก็มีคลื่นเพื่อนๆนะครับมาแถวเสาไฟ5ก็ขึ้นเลขเดียวของผม แล้วก็ไม่ได้ทำตามส่วนใหญ่จะไม่ได้ให้ทำตามทางนายทหารเขาก็โทรมาหาผม เข้าใจว่าเป็นคลื่นผมเปิดแต่จริงผมทำตามถูกต้องนะครับนะให้สลับสัญญาณให้กับทางราชการตลอดเวลาพร้อมกับข่าวพันชั่วโมงทุกอย่างเลย ตอนนี้ผมก็อธิบายให้เจ้าหน้าที่ได้รับทราบแล้วนะครับตอนนี้แล้วส่วนเรื่องคลื่นเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยสมัยก่อนที่อยู่กันได้เนี่ยเพราะว่าเขาออกที่ 90.85 ผมออกที่ 90.75 แต่พอมามีนโยบายควบคุมให้ลงมา 75.25 เหมือนกันมันก็จะลงมาทับกัน อันนี้มันก็เลยทำให้คลื่นซ้อนกันขึ้นนะครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่องความเทคนิคนะครับเกี่ยวกับเทคนิคซึ่งเป็นกฎของกสทช.ซึ่งกำหนดให้พวกเราใช้ 00 หรือ 25 75 50 อย่างเงี้ยครับมันก็เลยลงมาทับกันหมดเลยแต่ก่อนมันจะมีเศษโป่งนะครับกรณีที่คลื่นซับซ้อนกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวนี้สถานียังเปิดไม่หมดถ้าอีกประมาณ 20-30 สถานีที่จะปวดหัวยิ่งกว่านี้นะครับเพราะอะไรต่างคนต่างทำต่างคนต่างใช้ต่างคนต่างไปใครยื่นก่อนก็คิดว่าตัวเองก็ยังไงท่านก็ได้เปิดก่อนเพื่อนแล้วก็จะมายึดบอกว่าวันที่กสทช.ให้เปิดนี่ก็คือจะมานับหนึ่งอันนั้นมันไม่ใช่ ตรงคำว่าละลามวัดทุ่งไผ่หายนั่นเองครับเราได้รับออนแอร์ได้อนุเคราะห์เปิดมาเกือบ2 เดือนแล้วนะครับผมคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยผมว่าถ้าพวกเรานะครับก็ขอวิงวอนพวกเราเลยช่วยกันทำหน้าที่ของสื่อนะครับเรามีโอกาสแล้วเราไม่มีโอกาสที่จะไปทำงาน 7.75 เมกะเฮิรตซ์เราก็พยายามทำหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าเนี่ยผมอ่านในเอกสารตรงนี้เปิดเพลงชาติ 8 โมงเช้าถึงแล้วก็ 18 นาฬิกานะครับแล้วก็กราบวิงวอนทุกท่านเลยนะครับช่วยกันตรงเนี้ยเรามีโอกาสนะครับเรากลับมาออนแอร์ได้พวกเราก็ต้องสร้างคุณภาพของพวกเรานี่แหละนะครับช่วยกันตรงนี้แล้วก็ช่วยกันทำหน้าที่ในท้องถิ่นของเราให้มีความสุขแล้วก็ทำหน้าที่ก็จะกราบเรียนท่านเจ้ากรมด้วยบางเรื่องราวมีงานเนี่ยอยากให้ใช้งานพวกเรานะครับพวกเราดูแล วิทยาลัยก็คือมหาวิทยาลัยวิทยาลัยครับตั้งอยู่วัดบวรนิเวศครับพวกผมเองก็เป็นห่วงเป็นใยพระพุทธศาสนานะครับเรื่องของศีลธรรมและก็สื่อต่างๆที่มีส่วนมากก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เท่าที่ควรจนณวันนี้นะครับเรากำลังถามหาความโปร่งใสของสังคมนั่นคือหมายว่าถามหาศีลธรรมกันแล้วพวกให้กลับมาโลกาจะวินาศนะครับตอนนี้เราเริ่มจะเห็นร่องรอยความวินาศหลายอย่างนะครับก็เป็นห่วงนะครับในเชิงของความเป็นนักวิชาการด้วยนักการศาสนานะครับจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาวัดสถาปนามาอะไรก็ดีวัดอุดมศึกษาก็ดีวิชาการที่ให้กับสังคม นอกเหนือจากที่ฟังกันมาเพราะว่าผมเองเนี่ยทำงานมวลชนผมทำงานถึงท่านประธานคสช.เลยว่างั้นเกี่ยวกับเพลงท่านนายกสมาคมแล้วก็ท่านประธานจังหวัดนะครับว่าขั้นตอนที่ขอล่าช้าเนี่ยมันเกิดจากอะไรสำคัญคือท่านที่ขอไปแล้วยังไม่ได้เนี่ยนะท่านให้ช่วยเขียนมาในข้อเท็จจริงนะครับคือจะเขียนแบบเอาดีใส่ตัวช่วยให้กสช.ไม่เอานะเอาเขียนจริงๆเลยผมได้ไป
ผมได้ไปคุยกับท่านแม่ทัพได้นะหรือว่าท่านผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวเรื่องนี้โดยตรงของผู้ใหญ่ในกองทัพบกนะครับซึ่งผมจำได้ผมเคยพูดมาครั้งหนึ่งแล้วว่าคสช.เนี่ยไม่ใช่เครื่องมือของกสช.นะครับแต่เรามาเพื่อจะคืนความสุขให้ประชาชนแต่ทุกอย่างเนี่ยมันต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะครับไม่งั้นคงไม่เกิด33หรือว่า36 3 ซึ่งข้อมูลไม่ตรงกันนะครับเดี๋ยวต้องมาตรวจสอบทีนะเพื่อจะเอาข้อมูลที่แท้จริงนะที่จะใครเดี๋ยววันหลังผมจะปลอมตัวไปนั่งที่ไหนนะที่ว่านะที่ท่านพูดเมื่อกี้นั่นที่ไหนที่หลวงพ่อว่าแอซิมแบงค์ใช่ไหมนะผมจะเดี๋ยวจะไปกับอาตมาไปนั่งจะไปกับหลวงพี่ว่ามันยากมันโยกโรดช้าเหลือเกินแล้วถ้าเกิดธุรกิจตัดออกเลยนะถ้าเป็นสถานีคือยุคของพระเนี่ยทำไมมันช้าเหลือเกินนะครับเดี๋ยวจะไปดูนะครับครับอันนี้คือไม่ได้พูดเอาใจท่านนะแต่ว่าเป็นข้อมูลที่เราทำอะไรต้องเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ผมมีชี้แจงเขาได้เป็นข้อเท็จจริงถ้าเขาถามว่ารู้ได้ไงก็เลยครับผมไปนั่งฟังผมไม่เห็นกระตามโดยตรงนะครับสำหรับเรื่องคลื่นสาธารณะนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับก็คงจะต้องขอเหตุผลความจำเป็นมาเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับกับให้ทางท่านสมาคมขอได้คือผมเลือกทุกอย่างผมดูให้ท่านสมาคมแล้วกันนะถ้าบอกไปหลายท่านเนี่ยมันก็เดี่ยวแตกนะครับผมเห็นด้วยนะซึ่งผมพูดไปแต่ต้นแล้วว่าสถานีคลื่นสาธารณะเนี่ยเป็นคลื่นที่ไม่มีรายได้ใช่ไหมทำด้วยจิตกุศลนะครับและเป็นประโยชน์ให้กับและเป็นสถานีที่พูดง่ายกว่าพูดง่ายนะในการบอกอะไรทางบอกอะไรก็ทำหมดนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเป็นสื่อให้อยู่แล้วรวมทั้งที่อื่นด้วยนะครับก็จะช่วยกันสำหรับเรื่องปัญหาเรื่องคลื่นซับซ้อนเนี่ยนะก็ผมจะขอเป็นข้อมูลและจะมาหาวิธีการอีกทีนึงแต่สำคัญนะครับใครที่ทับซ้อนท่านนะอย่างที่ท่านว่าเมื่อกี้เรียกว่าที่ไหนนะอำเภอเดินสะดวกใช่ไหมบอกที่ตั้งด้วยนะครับเหมือนว่าพวกไม่แต่ตอนนี้นะเหมือนตัวอย่างว่าไอ้ที่มันซ้ำผมเนี่ยนะมันอยู่ที่อบตนั้นตำบลนั้นอำเภอนั้นจังหวัดนั้นถึงแม้จะซ้ำตัวอย่างเช่นว่าตัวตานีก็บอกมาด้วยที่ชนไปทั่วเนี่ยจะได้รู้ว่าใครผิดใครถูกนะครับถ้าเราผิดต้องยอมรับนะแต่ถ้าเราถูกก็เป็นการปกป้องพวกเรานะครับสำหรับเรื่องที่ทางหลวงพ่อว่านะครับเรื่องเกี่ยวเรื่องระเบียบเรื่องเสาอากาศเนี่ยคราวแล้วก็เคยคุยทีแล้วนะอันนี้ก็มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวเรื่องการติดตั้งเรื่องใบอนุญาตของพวกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะอันนี้เป็นข้อมูลที่จะต้องขอมาทางที่ทางท่านหรือสมาคมด้วยว่าทำไมจะขอให้มีตัวอย่างว่าทำไมอบตนู้นมันทำได้ประเทศไทยด้วยกันทำไมอบตที่ทำไม่ได้นะฮะเพื่อเป็นข้อมูลให้ทางข้างบนเขาได้พิจารณาแก้ไขว่ามันไม่เกิดการลักไก่กันหรือว่ามันได้มีข้อเปรียบเทียบว่าถ้ามันผิดก็ไอ้ที่มันผิดมันต้องออกด้วยไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้เปิดโอกาสอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่จังหวัดเรานะครับไม่เกิดความเท่าเทียมกันของในจังหวัดปฐมนะที่ตอนน้องจะถ่ายภาพข่าวที่ประมาณ2 โมงเช้าใช่ไหม4 ทุ่มตรงนี้มี2-3 รอบ4 โมงเย็นอันนี้เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับคือในชั้นนี้ถ้าเกิดว่าทางท่านนายกสมาคมแล้วก็ทางท่านสมพันธ์เนี่ยขอข้อมูลจากที่เขาอ่านข่าวเนี่ยนะแต่ผมไม่ต้องถ่ายทอดก็แล้วนะครับแล้วต่อไปก็คงจะต้องให้มันท่านที่ท่านว่าเนี่ยมีอะไรนะมีความร่วมมือมากยิ่งขึ้นนะครับในการเผยแพร่ข่าวสารอย่างสมมติว่าผมมีข่าวสารที่ต้องการจะแจ้งเนี่ยผมคงไม่ต้องไปแจ้งทั้งทางดีจะแจ้งไปที่ทางแต่ละพันจังหวัดหรืออะไรตามแต่ก็ฝากทางจังหวัดอาจจะไปตั้งสักจุดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่ไปท่านจะส่งทางไลน์ทางเฟซทางอะไรผมไม่ทราบนะแต่ว่าทุกทางนี้ก็อาจช่วยประกาศหน่อยตัวอย่างเช่นวันนี้เวลา 14 นาฬิกานะครับกรมทางบกขอเรียนเชิญท่านประกอบการยุคท้องถิ่นมาร่วมประชุมหารือตรงนี้หรือว่าเราอาจจะไปช่วยเหลือไปตรวจไปจับยาบ้าที่ไหนนะไอ้คนจับชื่ออะไรอย่างน้อยก็เป็นข้อมูลว่าได้ทำอาหารได้ทำอะไรไปนะครับเพิ่งเปิดทหารยังไม่มีหนังสือเข้ามาผมเปิดเดี๋ยวให้เปียวิทย์นะโทรบอกก็งงเลยเนี่ยทำมาเลยแล้วต้องตรวจสอบให้แน่นอนนะว่าถ่ายบอลโทรแล้วจะออกอากาศได้แล้วแต่เขาไม่กล้าจะให้ออก
เขากลัวถูกถอดถูกย้ายอะไรอย่างเงี้ยทหารเป็นใหญ่ นี่ไม่ได้ครับท่านโทรบอกเลย โดยเฉพาะท่านโยมช่วยประสานไปเดี๋ยวมาให้เบอร์โทรท่าน ไหนๆจะให้เสียเรื่องต่อไป ท่านพอใหญ่เลยไม่อย่างนั้นไม่ได้เปิดหรอกเขากลัวทหาร ครับเรื่องบอลนะพอแล้วนะพอดูแล้วทุกท่านคงจะแต่คิดว่าก็ต้องขอขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอกราบนมัสการท่านหลวงพ่อนะครับที่ได้อุตส่าห์ท่านกำลังมาครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วนะครับรวมทั้งท่านสมาชิกนะครับแต่ท่านผู้ท่านที่เราประกอบวิชาชีพอาชีพเกี่ยวกับเรื่องสื่อนะครับโดยเฉพาะทางวิทยุสาธารณะในวันนี้นะครับก็การประชุมในวันนี้นะครับก็เขามุ่งหมายที่จริงแล้วเนี่ยนะก็คืออยากจะมาชี้แจงกับพวกท่านนะครับว่าสิ่งที่เราเนี่ยที่ดำเนินการอยู่เนี่ยและเราตั้งแต่ที่เราที่จะประชุมมาครั้งที่แล้วเนี่ยถึงปัจจุบันนี้เราไม่ได้นิ่งเฉยนะครับแล้วก็พยายามที่จะดำเนินการให้ท่านเป็นความเรียบร้อยแต่ทุกอย่างนั้นมันก็เป็นไปตามระเบียบทางราชการแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องขอบคุณนะครับที่ผ่านมาก็ทุกอย่างเป็นไปตามเรียบร้อยถึงแม้จะมีอยู่บ้างบางครั้งที่อาจจะออกนอกเรียบร้อยก็ได้ก็แต่บ้างนะครับก็ต้องขอความร่วมมือจากพวกเรานะครับช่วยกันแจ้งเบาะแสนะครับแต่สำคัญคือเราอยากแก้กันแล้วเรามีอะไรที่จะสำคัญให้ความร่วมมือกันก็ขอฝากตามท่านนายกสมาคมทางประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับท่านจะตั้งรายตั้งกลุ่มในการตามแต่เนี่ยนะครับเพื่อให้การความร่วมมือของเรากระชับมากยิ่งขึ้นแล้วในโอกาสหน้าเราจะมาลงไปครั้งหนึ่งประมาณสัก3 เดือนครั้งนะครับมีการพบปะสังสรรค์กันนะครับเพื่อได้มาหาข่าวสารข้อมูลว่าที่ผ่านมามันมีปัญหาข้อบกพร่องอะไรนะเราควรจะมีการช่วยเหลือกันนะครับขอบคุณมากครับที่ประชุมครับ